ช่วงนี้มาฟังอีกหนึ่งผลงานเพลงความหมายดีๆครับจากพวกเราทีมงานสเปกทีมพิเศษสำหรับคนที่อกหักทุกๆคนเลยนะครับเริ่มอาการบ่ดีความที่หัวใจบ่เต้นคาดการความน่าจะเป็นที่เห็นคือเธอบอกแค่บ่ได้มีอาการแทรกซ้อนบ่มีแม้หอยบาดแผลแต่เป็นยังคือเจ็บแผลคือจังสิตายโอ้ยสิมองเบลอเมื่อเธอบอกว่าเลิกกันอาการโคม่ากระทันหันเขาคันหัวใจวายบ่โดนก็ตายบ่นานก็คงสิ้นใจที่มีชีวิตต่อไปแบบใดคงขาดใจเมื่อบ่มีเธอจักสิวจังใดชีวิตอ้ายจังสิรอสายใจอย่าฝ้าวทอรอก่อนถือว่าขอกันเจ้าสิไปกับเขาผู้ดีความหักสิพังแต่เป็นยังบ่รู้ตนกันสั่งกันแท้บ่สมองเลอเมื่อเธอบอกว่าเลิกกันอาการโคม่ากระทันหันเขาคันหัวใจวายบ่โดนก็ตายบ่นานก็คงสิ้นใจจะมีชีวิตต่อไปแบบใดคงขาดใจเมื่อบ่มีเธอเมื่อเธอบอกว่าเลิกกันอาการโคม่ากระทันหันเขาคันหัวใจวายบ่โดนก็ตายบ่นานก็คงสิ้นใจสิมีชีวิตต่อไปแบบใดคงขาดใจเมื่อบ่มีเธอ